สลับไปดูเรื่องราวของสภาพอากาศกันบ้างนะคะด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ด้วยนะคะโดยประกาศแจ้งเตือนบริเวณด้านตะวันออกของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะเกี่ยวกับเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยประชาชนควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงและสำหรับเกษตรกรก็ควรจะเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะคะโดยลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วนะคะซึ่งลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะส่วนสถานการณ์ของฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ลมที่พัดปกคลุมภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกำลังแรงขึ้นและมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันลดลงนะคะส่วนภาคเหนืออากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีเท่าที่ควรและมีลมอ่อนทำให้การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันค่อนข้างมากค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ